ลพบุรีเมืองเก่าแก่บนเส้นทางอารยธรรมกลางที่ราบลุ่มแม่น้ำป่าสักเมืองหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาและดำรงอยู่คู่ประวัติศาสตร์ไทยมากกว่า1,000 ปีลพบุรีหรือที่ชาวโบราณเรียกกันว่าละโวที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่เมืองเก่าแต่คือทางแยกของอารยธรรมจุดที่เส้นทางการค้าศาสนาและอำนาจทางการเมืองมาบรรจบกันหลักฐานก่อนประวัติศาสตร์ยืนยันว่ามนุษย์ตั้งถิ่นฐานที่นี่ตั้งแต่หลายพันปีก่อนทิ้งร่องรอยเครื่องมือหินและภาชนะดินเผาไว้ให้เราได้ค้นหาก้าวเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ 16-11 ลพบุรีคือหนึ่งในศูนย์กลางของวัฒนธรรมทวารวดีศิลปะและพระพุทธศาสนาเถรวาทฝังรากอยู่ในผืนดินแห่งนี้ก่อนที่อำนาจขอมจะขยายตัวเข้ามาทิ้งไว้เป็นร่องรอยอันยิ่งใหญ่เช่นพระปราง3 ยอดและศาลพระการที่ยังตั้งตระหง่านจนถึงวันนี้กระทั่งสมัยอยุธยาลพบุรีพลิกโฉมครั้งสำคัญเมื่อสมเด็จพระนารายมหาราชทรงเลือกที่นี่เป็นราชธานีที่2พระราชวังนารายราชนิเวศผสมผสานศิลปะไทยกับยุโรปกลายเป็นฉากแห่งการทูตการค้าและการเปิดโลกทัศน์ไทยสู่ชาวตะวันตกแต่เมื่อการผ่านไปเมืองที่เคยรุ่งเรืองกลับรกร้างจนกระทั่งถูกฟื้นฟูอีกครั้งในสมัยรัตนโกสินทร์และยิ่งชัดเจนในสงครามโลกครั้งที่2เมื่อที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางกองทัพบกของไทยจนได้รับสมญาเมืองทหารทว่าลพบุรียังมีอีกบทบาทที่ไม่เหมือนใครนครที่ลิงนับพันครองเมืองศาลพระการและพระปราง3 ยอดกลายเป็นอาณาจักรของพวกมันสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และธรรมชาติที่อยู่ร่วมกันอย่างพิเศษวันนี้ลพบุรีคือภาพซ้อนของการเวลาเมืองที่โอบกอดทั้งร่องรอยทวารวดีเสาหินขอมพระราชวังอยุธยาและวิถีชีวิตผู้คนร่วมสมัยไว้ในพื้นที่เดียวกันไม่ว่าคุณจะมองไปทางตอนร่องรอยก่อนประวัติศาสตร์ลพบุรีก่อนที่ลพบุรีจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ก่อนชื่อละโวจะก้องกังวานในตำนานอาณาจักรตะวันออกเฉียงใต้ดินแดงแห่งนี้เคยเป็นบ้านของมนุษย์โบราณผู้ทิ้งร่องรอยชีวิตไว้ให้เราได้ถอดรหัสจากการสำรวจทางโบราณคดีเราพบหลักฐานสำคัญมากมายทั้งเครื่องมือหินขัดภาชนะดินเผาและโครงกระดูกมนุษย์ที่ฝังตัวอยู่ใต้ชั้นดินลพบุรีหลักฐานเหล่านี้บ่งบอกว่าผู้คนที่นี่รู้จักเพาะปลูกข้าวเลี้ยงชีพตั้งแต่ราว 3,000 ปีก่อนรู้จักเลี้ยงสัตว์ล่าสัตว์แล้วรวมกลุ่มกันตั้งถิ่นฐานเล็กๆริมแม่น้ำป่าสักแต่สิ่งที่ทำให้ลพบุรีโดดเด่นกว่าหลายพื้นที่ในภูมิภาคก็คือร่องรอยของวัฒนธรรมโลหกรรมยุคต้นนักโบราณคดีพบหลักฐานการหลอมสำริดและเหล็กโบราณในแหล่งโบราณคดีเช่นบ้านท่าแคและโคกพระยาบ่งชี้ว่าที่นี่คือศูนย์กลางเทคโนโลยีโลหะในยุคแรกๆของสุวรรณภูมิอาวุธเครื่องมือและเครื่องประดับที่ถูกสร้างขึ้นไม่เพียงบอกเล่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแต่ยังสะท้อนสถานะทางสังคมของผู้คนในสมัยนั้นลองจินตนาการเสียงค้อนหินกระทบโลหะเสียงขลุ่ยไม้ไผ่ที่เป่าในยามค่ำคืนเสียงโห่รักของเด็กๆที่วิ่งเล่นริมทุ่งนาทั้งหมดนี้คือชีวิตประจำวันของผู้คนลพบุรีเมื่อพันปีก่อนสิ่งเล็กน้อยที่พวกเขาทิ้งไว้เช่นลายขีดเขียนบนภาชนะดินเผาหรือหลุมฝังศพที่วางลูกปัดหินสีไว้ข้างกายผู้ตายกลับกลายเป็นถ้อยคำที่พูดกับคนรุ่นเราโดยไม่ต้องใช้ภาษาเพราะมันบอกชัดว่าผู้คนเหล่านั้นมีความเชื่อมีความรักและมีความผูกพันกับผืนแผ่นดินนี้ไม่ต่างจากเราในวันนี้ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงลพบุรีว่าเป็นเมืองเก่าแก่บนเส้นทางอารยธรรมอย่าลืมว่าเส้นทางนั้นเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่รอยเท้าคู่แรกของมนุษย์โบราณที่เหยียบย่ำลงบนผืนดินแห่งนี้ตอนลพบุรี
ในยุคทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 เมื่อก้าวเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ 11 ลพบุรีเริ่มปรากฏชื่อในหน้าประวัติศาสตร์ในฐานะหนึ่งในเมืองสำคัญของวัฒนธรรมทวารวดี อารยธรรมเก่าแก่ที่ยังรากลึกในแผ่นดินสุวรรณภูมิ สิ่งที่ทำให้ลพบุรีในยุคนี้โดดเด่นไม่ได้มีเพียงความเป็นศูนย์กลางการค้าหากแต่ยังเป็นดินแดนแห่งศรัทธาพระพุทธศาสนาเถรวาทจากชมพูทวีปค่อยๆแผ่ซึมเข้าสู่หัวใจผู้คนผ่านพระพิมพ์ดินเผาขนาดเล็กที่นักโบราณคดีค้นพบซึ่งไม่ใช่แค่สิ่งบูชาแต่เป็นบัตรผ่านของความเชื่อที่ผู้คนพุทธติดตัวเหมือนเครื่องรางคุ้มครองในทุกย่างก้าวเรายังพบหลักฐานของเจดีย์และธรรมจักรหินที่สะท้อนว่าลพบุรีเคยเป็นพื้นที่เผยแผ่ธรรมะสำคัญวัดโบราณหลายแห่งเคยตั้งตระหง่านอยู่กลางชุมชนเป็นทั้งสถานที่สอนศาสนาโรงเรียนและศูนย์กลางพิธีกรรมทางสังคมแต่เบื้องหลังศรัทธายังมีความเคลื่อนไหวของผู้คนลพบุรีคือจุดเชื่อมโยงเส้นทางการค้าโบราณระหว่างลุ่มเจ้าพระยากับดินแดนภาคอีสานเครื่องถ้วยเครื่องปั้นและลูกปัดแก้วที่พบในแหล่งโบราณคดียืนยันว่าที่นี่คือสี่แยกของผู้คนหลายเชื้อชาติทั้งมอญลาวเขมรและชนพื้นถิ่นดั้งเดิมลองจินตนาการเสียงกลองแตรสังในงานพิธีหลวงเสียงพ่อค้าเรียกขายสินค้านำเข้าจากดินแดนไกลโพ้นและเสียงพระสวดแว่วก้องกลางอารามโบราณทั้งหมดหลอมรวมเป็นจังหวะชีวิตของลพบุรีในยุคทวารวดีแม้เมืองจะยังไม่ใหญ่โตเหมือนอยุธยาในการต่อมาแต่รากฐานความเชื่อวัฒนธรรมและการติดต่อค้าขายที่ก่อรูปขึ้นในยุคนี้เองได้วางรากลึกให้ลพบุรีก้าวสู่การเป็นเมืองสำคัญบนเส้นทางอารยธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลพบุรีกับอิทธิพลขอมพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 เมื่อการเวลาล่วงเข้าสู่พุทธศตวรรษที่ 16 ลพบุรีมิได้เป็นเพียงเมืองชายขอบหากแต่ถูกดึงเข้าสู่รัศมีแห่งอำนาจของอาณาจักรขอมโบราณศูนย์กลางอารยธรรมที่แผ่ไพศาลจากนครวัดถึงดินแดนลุ่มเจ้าพระยาหลักฐานที่ยังยืนหยัดมาจนวันนี้ก็คือกลุ่มปรางหินเช่นปรางสามยอดและศาลพระการสถาปัตยกรรมที่ผสมระหว่างความศักดิ์สิทธิ์กับความโอ้อาองค์ปรางหินทรายที่ซ้อนเรียงสามยอดไม่เพียงเป็นศาสนสถานหากยังเปรียบเสมือนสัญลักษณ์อำนาจของกษัตริย์ขอมที่วางรากไว้บนแผ่นดินลพบุรีอิทธิพลขอมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ศาสนสถานแต่ยังแทรกซึมถึงระบบการปกครองและความเชื่อเรื่องเทพารักษ์เราพบศิลาจารึกที่กล่าวถึงการบูชาพระศิวะและพระวิษณุสะท้อนความเชื่อฮินดูที่ดำรงอยู่คู่กับพุทธศาสนาในพื้นที่เดียวกันผู้คนลพบุรีจึงใช้ชีวิตท่ามกลางความเชื่อสองสายที่เกื้อกูลและประสานเข้าหากันลองจินตนาการเสียงสวดบูชาพระศิวะดังก้องในศาลหินทรายขณะที่เพียงไม่กี่ร้อยเมตรถัดไปพระภิกษุยังคงสวดพระธรรมจักรในอารามเล็กๆนี่คือภาพของความหลากหลายทางศาสนาและวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจริงในลพบุรียุคนี้อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือเครือข่ายถนนและคูเมืองซึ่งนักโบราณคดีชี้ว่าได้รับอิทธิพลการผังเมืองแบบขอมเมืองถูกออกแบบให้มีศูนย์กลางคือศาสนสถานแล้วขยายออกเป็นชุมชนล้อมรอบแนวคิดที่กลายเป็นต้นแบบของการวางเมืองลพบุรีในสมัยต่อมาแม้เวลาจะล่วงผ่านกว่า1,000 ปีแต่ร่องรอยแห่งอิทธิพลขอมที่หลงเหลืออยู่ในลพบุรียังทำหน้าที่เหมือนสะพานเชื่อมระหว่างอารยธรรมสองฝากฝั่งจากนครวัดอันยิ่งใหญ่สู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่จะก่อกำเนิดกรุงศรีอยุธยาในอนาคต
ละโวกับตำนานสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิชื่อนี้ปรากฏในพงศาวดารและบันทึกของนักเดินทางต่างชาติในความหมายว่าแผ่นดินทองดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์และเส้นทางการค้าอันรุ่งเรืองแต่ภายใต้ตำนานกว้างใหญ่มีเมืองหนึ่งที่นักวิชาการจำนวนไม่น้อยเชื่อมโยงเข้ากับคำว่าสุวรรณภูมินั่นก็คือละโวหรือเมืองลพบุรีในอดีตละโวไม่ใช่เพียงชุมชนริมแม่น้ำหากแต่เป็นศูนย์กลางอำนาจที่รวบรวมผู้คนหลายเผ่าพันธุ์ทั้งมอญเขมรและชนพื้นเมืองลักษณะนี้เองที่ทำให้เมืองละโวกลายเป็นภาพจำลองขนาดเล็กของสุวรรณภูมิดินแดนแห่งการผสมผสานเอกสารจีนสมัยราชวงศ์ถังกล่าวถึงการติดต่อค้าขายกับรัฐแถบนี้มีการส่งเครื่องบรรณาการและรับของมีค่าอย่างเครื่องหอมลูกบัตรและแร่โลหะขณะที่บันทึกของพระสงฆ์อินเดียเล่าถึงดินแดนที่เต็มไปด้วยพระพุทธศาสนานี่คือเบาะแสที่ทำให้ละโวถูกวางไว้บนแผนที่จินตนาการของสุวรรณภูมิแต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือละโวไม่ได้มีเพียงความรุ่งเรืองด้านการค้าหากยังมีมิติแห่งตำนานเรื่องราวพระร่วงผู้ครองนครละโวที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศและตำนานนางนพมาศที่ถูกโยงเข้ากับประเพณีลอยกระทงล้วนบ่งบอกว่าละโวคือเมืองที่อยู่กึ่งกลางระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกแห่งจินตนาการเมื่อเรามองลพบุรีในวันนี้ผ่านซากโบราณสถานและศิลาจารึกก็อาจตีความได้ว่าสุวรรณภูมิหาใช่เพียงชื่อที่ระบุพิกัดบนแผนที่หากแต่คือแนวคิดของแผ่นดินที่รุ่งเรืองด้วยผู้คนศรัทธาและการแลกเปลี่ยนและละโวก็คือหนึ่งในหัวใจที่เต้นแรงที่สุดของตำนานนี้ลพบุรีในยุคสมัยขุนหลวงพงัวพุทธศตวรรษที่ 19ดินแดนลุ่มเจ้าพระยากำลังเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้นละโวหรือเมืองลพบุรีในเวลานั้นมิใช่เพียงเมืองเก่าแก่ที่ยืนหยัดมานับพันปีแต่ยังเป็นหัวใจของการเมืองและการทหารในยุคก่อกำเนิดกรุงศรีอยุธยาในบรรดาผู้ปกครองที่เกี่ยวพันกับลพบุรีหนึ่งพระองค์ที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ก็คือขุนหลวงพงัวหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยาพระองค์ทรงเป็นพระเชษฐาของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยาและเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ขุนหลวงพงัวก็เลือกใช้เมืองละโวเป็นฐานกำลังสำคัญเหตุผลหาใช่เพียงเพราะละโวเป็นเมืองเก่าแก่หากเพราะที่นี่คือจุดยุทธศาสตร์เชื่อมโลกเหนือใต้จากลุ่มเจ้าพระยาตอนบนสู่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทยและยังเป็นประตูเชื่อมโลกตะวันออกอย่างสุขรรณภูมิกับโลกตะวันตกอย่างกัมพูชาหลักฐานทางพงศาวดารกล่าวว่าพระองค์ทรงใช้กองทัพจากละโวเป็นกำลังสำคัญในการทำศึกกับอาณาจักรกัมพูชาและในการรวบรวมดินแดนให้มั่นคงภายใต้พระราชอำนาจของอยุธยาละโวจึงเปรียบเสมือนแขนขาทางทหารและการปกครองที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจที่น่าสนใจคือนักวิชาการบางท่านชี้ว่าละโวในสมัยขุนหลวงพงัวอาจได้รับการบูรณะป้อมปราการและคูเมืองครั้งใหญ่เพื่อรองรับการเป็นเมืองยุทธศาสตร์สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าลพบุรีไม่เคยเป็นเพียงเมืองรองแต่คือฐานรากของรัฐอยุธยาที่มั่นคงทั้งทางศาสนาการปกครองและกำลังพลและแม้การเวลาจะล่วงเลยนับศตวรรษชื่อของขุนหลวงพงัวยังคงผูกพันกับลพบุรีในฐานะกษัตริย์นักรบผู้ทำให้เมืองแห่งนี้ก้าวขึ้นมาอยู่บนเส้นทางประวัติศาสตร์หลักของสยามประเทศสมเด็จพระนารายมหาราช พ.ศ. 2199 ถึง 2231
กลางพุทธศตวรรษที่ 23 ลพบุรีก้าวสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อพระมหากษัตริย์นักปกครองผู้เปี่ยมวิสัยทัศน์เสด็จขึ้นของราชย์สมเด็จพระนารายมหาราช พระองค์มิได้มองลพบุรีเพียงเมืองเก่า หากแต่ทรงเปลี่ยนให้ที่นี่เป็นราชธานีที่สองเมืองแห่งการเมือง การศาสนา และการทูตกับโลกภายนอก ภายในพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศน์เราเห็นภาพสะท้อนความคิดอันล้ำสมัย สถาปัตยกรรมที่ประสานศิลปะไทย เปอร์เซีย ยุโรป อาคารก่ออิฐถือปูนแบบตะวันตกขนานไปกับพระที่นั่งไทยโบราณราวกับเป็นเวทีให้โลกตะวันออกและโลกตะวันตกได้สนทนากันลพบุรีในยุคนั้นกลายเป็นศูนย์กลางการทูตนานาชาติทูตจากฝรั่งเศส เปอร์เซีย อินเดีย และจีนต่างเดินทางมายังเมืองนี้ขนวัฒนธรรม เทคโนโลยี และวิทยาการเข้ามาผสมผสานพระราชสารที่ส่งไปถึงพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศสเป็นหลักฐานชัดเจนว่าลพบุรีเคยยืนอยู่บนเส้นทางโลกไม่ใช่แค่ในภูมิภาคแต่นอกเหนือจากการเมืองระหว่างประเทศสมเด็จพระนารายณ์ยังใช้ลพบุรีเป็นเวทีทดลองนโยบายภายในพระองค์ทรงสนับสนุนการศึกษาวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์การสังเกตดาวเคราะห์สุริยุปราคาการนำเครื่องมือวิทยาศาสตร์จากยุโรปเข้ามาในราชสำนักสิ่งเหล่านี้ทำให้ลพบุรีเป็นมากกว่าเมืองศักดิ์สิทธิ์หากแต่คือเมืองแห่งการเรียนรู้และความรู้ใหม่อย่างไรก็ตามหลังสิ้นรัชสมัยพระองค์ลพบุรีก็ร่วงโรยลงอีกครั้งทิ้งไว้เพียงซากอิฐปราสาทและกำแพงที่ยังยืนหยัดอยู่ท่ามกลางกาลเวลาวันนี้เมื่อเราเดินผ่านประตูวังนารายณ์ยังคงได้ยินเสียงสะท้อนของยุคทองแห่งการเปิดโลกสู่สยามเสียงที่บอกเล่าชัดเจนว่าลพบุรีคือเมืองแห่งความคิดไกลเกินกว่าขอบเขตของยุคสมัยศิลปะวัฒนธรรมในสมัยพระนารายณ์เมื่อพูดถึงสมัยสมเด็จพระนารายมหาราชหลายคนจะนึกถึงเรื่องการทูตและการเมืองแต่เมืองลพบุรีในยุคนั้นเป็นศูนย์กลางศิลปะวัฒนธรรมที่เปล่งประกายที่สุดแห่งหนึ่งในสยามพระราชวังนารายราชนิเวศน์ไม่เพียงเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์เท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีแสดงออกของศิลปะแบบไทยเปอร์เซีย ยุโรปภาพจิตรกรรมฝาผนังเครื่องปั้นดินเผาเครื่องแก้วและการตกแต่งพระที่นั่งล้วนสะท้อนความคิดสร้างสรรค์แบบผสมผสานผู้สร้างงานศิลป์ในสมัยนั้นมักเป็นช่างฝีมือทั้งท้องถิ่นและช่างต่างชาติที่เข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้เพลงบรรเลงไทยที่ค่อยๆแทรกด้วยเครื่องดนตรีตะวันตกเช่นไวโอลินและฮอร์นเปรียบเหมือนสัญลักษณ์ของโลกสองซีกที่มาพบกันเสมือนสะท้อนให้เห็นถึงความเปิดกว้างทางวัฒนธรรมของลพบุรีในสมัยพระนารายณ์ไม่ใช่เพียงศิลปะเท่านั้นการละเล่นและเทศกาลในเมืองนี้ก็มีชีวิตชีวาทั้งการละเล่นพื้นบ้านละครหน้ากากและพิธีบูชาพระนารายณ์ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อและรสนิยมของผู้คนในสมัยนั้นการแสดงเหล่านี้ไม่เพียงเพื่อความบันเทิงหากยังเป็นเครื่องมือในการสื่อสารความเชื่อและค่านิยมสู่ประชาชนและแม้ว่าลพบุรีจะผ่านการเวลาหลายร้อยปีซากปรักหักพังของพระราชวังปราสาทหรือตราสัญลักษณ์บนเครื่องปั้นดินเผายังคงเล่าเรื่องราวของยุคทองทางศิลปะและวัฒนธรรมให้เราฟังอย่างชัดเจนดังนั้นหากเราเดินผ่านอาคารเก่ากำแพงที่ตกแต่งด้วยลวดลายหรือจิตรกรรมฝาผนังที่เหลืออยู่อย่ามองเพียงเศษซากแต่จงจินตนาการถึงชีวิตและจินตนาการของผู้คนในยุคพระนารายณ์ชีวิตที่หลอมรวมศิลปะดนตรีและวัฒนธรรมหลากหลายเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบหลังสมัยพระนารายณ์เมืองร้างเมื่อยุคทองของสมเด็จพระนารายมหาราชผ่านพ้น
ลพบุรีเมืองที่เคยเป็นราชธานีที่สองของสยามและศูนย์กลางการเมืองศิลปวัฒนธรรมและการทูตนับจากนี้กลับค่อยๆเงียบสงัดพระราชวังนารายราชนิเวศซากปรักหักพังของพระที่นั่งและห้องบรรทมแผนที่ด้วยความว่างเปล่าเสียงหัวเราะจากเทศกาลดนตรีไทยผสมตะวันตกการละเล่นและความคึกคักของราชสำนักทั้งหมดเหล่านี้ได้กลายเป็นเงาสะท้อนของอดีตนักประวัติศาสตร์ชี้ว่าความไม่มั่นคงทางการเมืองการเสียชีวิตของขุนนางสำคัญและการเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ทำให้ลพบุรีสูญเสียบทบาททางราชการและการทูตผู้คนอพยพไปยังอยุธยาและเมืองใกล้เคียงปล่อยให้คูเมืองป้อมปราการและพระราชวังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรุ่งโรจน์ที่ล่วงลับแต่แม้เมืองจะร้างลพบุรีไม่ได้สูญสิ้นชีวิตร่องรอยของยุคทองยังคงอยู่นักโบราณคดีพบเครื่องปั้นดินเผาเครื่องประดับศิลาจารึกและภาพแกะสลักซึ่งเล่าเรื่องราวชีวิตผู้คนศาสนาและศิลปะที่เคยเฟื่องฟูลองจินตนาการเสียงลมพัดผ่านซากปราสาทแสงแดดส่องลงบนลวดลายอิฐเก่าเสียงนกร้องและใบไม้ไหวราวกับเมืองยังกระซิบเรื่องราวอดีตให้ผู้ที่เดินผ่านได้ยินนี่คือช่วงเวลาที่ลพบุรีกลายเป็นเมืองร้างที่เต็มไปด้วยความทรงจำเพราะซากปรักหักพังเหล่านี้ยังซ่อนเรื่องราววัฒนธรรมและความรุ่งโรจน์ของอดีตรอให้ผู้คนในยุคปัจจุบันหยิบยกขึ้นมาเล่าใหม่อีกครั้งการฟื้นฟูลพบุรีในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 5 หลังยุคเมืองร้างหลายศตวรรษลพบุรีค่อยๆฟื้นคืนชีพอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 5 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์ทรงมองเห็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ของเมืองเก่าแก่แห่งนี้รัชกาลที่ 4 ทรงให้ความสนใจในการฟื้นฟูวัดวาอารามและศาสนสถานที่ทรุดโทรมรวมถึงการปรับปรุงระบบชลประทานเพื่อให้ลพบุรีกลับมาเป็นศูนย์กลางศาสนาและชุมชนเกษตรกรรมอีกครั้งต่อมาในรัชกาลที่ 5 เมืองลพบุรีได้รับการพัฒนามากขึ้นพระองค์ทรงส่งเสริมการสร้างถนนสะพานและอาคารสาธารณะทำให้เมืองเริ่มมีชีวิตชีวาอีกครั้งตลาดการค้าขายและกิจกรรมชุมชนค่อยๆกลับคืนมาประชาชนที่อพยพไปในอดีตบางส่วนก็ตัดสินใจกลับสู่บ้านเกิดสิ่งที่น่าสนใจคือพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์มิได้ฟื้นฟูเพียงโครงสร้างพื้นฐานแต่ยังสนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของลพบุรีเช่นประเพณีแห่พระพุทธรูปงานบุญและเทศกาลท้องถิ่นที่เคยเงียบสงัดกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งนักประวัติศาสตร์บางท่านชี้ว่าการฟื้นฟูลพบุรีในยุคนี้เป็นตัวอย่างของการผสมผสานอดีตและปัจจุบันรักษารากเหง้าของเมืองเก่าขณะเดียวกันก็สร้างโครงสร้างสังคมและเมืองใหม่ให้ทันสมัยลองจินตนาการเด็กๆเล่นอยู่ในสนามวัดเสียงระฆังดังประกอบการทำบุญเสียงพ่อค้าแม่ขายในตลาดและสถาปัตยกรรมเก่าแก่ผสมผสานกับอาคารสมัยใหม่นี่คือภาพลพบุรีที่กลับมาเต็มไปด้วยชีวิตและความหวังหลังจากผ่านยุคแห่งความเงียบสงัดมาเนิ่นนานลพบุรีกับสงครามโลกครั้งที่ 2 พุทธศตวรรษที่ 24 สงครามโลกครั้งที่ 2 กำลังเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของโลกและแม้ลพบุรีจะอยู่ไกลจากแนวรบโดยตรงเมืองเก่าแก่แห่งนี้ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงเงาผลกระทบจากความขัดแย้งระดับโลกในช่วงนั้นลพบุรีกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพญี่ปุ่นที่เข้ามายังประเทศไทยกองทัพใช้เมืองนี้เป็นฐานทัพทางอากาศและจุดส่งกำลังเส้นทางรถไฟและถนนในลพบุรีถูกปรับปรุงและใช้เป็นเส้นทางลำเลียงกำลังพลและอาวุธประชาชนในเมืองต้องปรับตัวต่อชีวิตใหม่ภายใต้ความไม่แน่นอนเสียงระเบิดและการสัญจรของรถถัง
เป็นภาพที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งแต่ลพบุรีก็ยังคงรักษาวิถีชีวิตท้องถิ่นและวัฒนธรรมของตนไว้เช่นประเพณีบุญเดือน3งานประจำปีและวัดวาอารามที่ยังคงเป็นศูนย์กลางของชุมชนสิ่งที่น่าสนใจคือร่องรอยของสงครามยังคงอยู่ในโบราณสถานและอาคารเก่านักประวัติศาสตร์พบหลุมหลบภัยซากเครื่องบินและอาคารที่ใช้เป็นกองบัญชาการชั่วคราวซึ่งทั้งหมดเป็นพยานแห่งความตึงเครียดและความหวาดกลัวในยุคนั้นลองจินตนาการถนนสายหลักเงียบสงัดในบางวันเสียงระฆังวัดกังวานท่ามกลางฝูงนกเสียงเครื่องจักรและคำสั่งทหารทุกอย่างผสมผสานกันเรากับลพบุรีกำลังถ่ายทอดเรื่องราวความอดทนและความเข้มแข็งของชุมชนในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความขัดแย้งสงครามอาจจากไปหลายสิบปีแล้วแต่เมืองเก่าลพบุรียังคงร่องรอยของอดีตไว้เป็นบทเรียนและเตือนใจเราว่าความสงบและวัฒนธรรมท้องถิ่นคือสิ่งที่ควรค่าแก่การรักษาและเรียนรู้ลพบุรีในฐานะเมืองทหารหากกรุงเทพคือหัวใจแห่งการปกครองลพบุรีก็คือแขนขาที่แข็งแรงของกองทัพไทยเมืองเก่าแก่แห่งนี้ได้รับสมญานามว่าเมืองทหารไม่ใช่เพียงเพราะการมีค่ายทหารจำนวนมากแต่ยังสะท้อนรากเหง้าและการวางยุทธศาสตร์ที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่สมัยโบราณลพบุรีตั้งอยู่บนเส้นทางยุทธศาสตร์สำคัญเชื่อมที่รากภาคกลางกับภาคเหนือและอีสานในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่นี่เคยเป็นราชธานีชั่วคราวและยังคงไว้ซึ่งความเป็นเมืองป้อมปราการอันแข็งแกร่งเมื่อการเวลาผ่านสู่ยุครัตนโกสินทร์โดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่2และสงครามเย็นลพบุรีถูกกำหนดให้เป็นศูนย์กลางกองทัพบกก่อเกิดค่ายทหารขนาดใหญ่โรงเรียนทหารสถาบันฝึกกำลังพลและหน่วยงานยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศแต่เมืองทหารไม่ได้หมายถึงพื้นที่ของกองทัพเพียงอย่างเดียวชีวิตผู้คนในลพบุรีผูกพันกับทหารอย่างแนบแน่นตลาดสดร้านค้าบ้านเช่าและโรงเรียนในเมืองต่างสะท้อนการอยู่ร่วมกันระหว่างชาวบ้านกับกำลังพลบางครอบครัวผูกพันกันมาหลายชั่วอายุคนวันนี้หากคุณเดินผ่านค่ายทหารใหญ่ที่รายล้อมเมืองแล้วหันกลับไปมองซากโบราณสถานที่ตั้งตระหง่านคุณจะเห็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจอดีตเมืองป้อมปราการแห่งอาณาจักรละโวผสานกับบทบาทเมืองกองทัพสมัยใหม่ลพบุรีจึงไม่ใช่เพียงเมืองทหารในเชิงสัญลักษณ์แต่เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและความมั่นคงของชาติเสียงกลองทหารยังคงดังก้องเคียงคู่กับระฆังวัดและเสียงนกเงือกในป่านี่คือลพบุรีเมืองทหารเมืองแห่งความทรงจำและเมืองแห่งพลังปกป้องพื้นแผ่นดินไทยมิติทางศาสนาและความเชื่อลพบุรีไม่ใช่เพียงเมืองแห่งกองทัพหรือประตูสู่อารยธรรมเท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีที่ศาสนาและความเชื่อต่างๆเดินทางเข้ามาพบปะและผสมผสานกันอย่างน่าทึ่งตั้งแต่ยุคทวารวดีลพบุรีคือบ้านของพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทที่อย่างรากลึกแต่ในเวลาเดียวกันอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากขอนก็ได้สร้างร่องรอยอันชัดเจนผ่านปรางหินวัดและสัญลักษณ์จักรวาลบนผังเมืองศิวลึงพระวิษณุและพระพรหมจึงไม่ได้เพียงแต่เทพเจ้าแต่คือพลังแห่งความศรัทธาที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของผู้คนเมื่อก้าวเข้าสู่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ความเชื่อดั้งเดิมเหล่านี้กลับมิได้เลือนหายไปหากแต่ถักทอเข้ากับพระพุทธศาสนาและวิทยากรตะวันตกเกิดเป็นเมืองที่แปลกตาที่ซึ่งพระพุทธรูปประทับเคียงข้างเทวรูป
และโบสถ์คริสต์หลังเล็กตั้งตระหง่านอยู่ไม่ไกลจากพระราชวังศรัทธาของชาวลพบุรีจึงไม่ถูกจำกัดไว้เพียงศาสนาเดียวหากแต่เป็นมิติแห่งการอยู่ร่วมของความหลากหลายความศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองความเชื่อที่เยียวยาและพิธีกรรมที่ผูกพันชุมชนเข้ากับผืนแผ่นดินนี่แหละลพบุรีในอีกด้านหนึ่งด้านที่สะท้อนว่าศาสนาและความเชื่อไม่ใช่สิ่งตายตัวหากคือพลังที่สร้างสรรค์ปรับตัวและดำรงอยู่เหนือกาลเวลาวิถีชีวิตผู้คนลพบุรีหากจะมองหาหัวใจของลพบุรีเราไม่ได้พบแค่ปราสาทหินหรือพระราชวังหากแต่พบในวิถีชีวิตของผู้คนที่ยังคงเต้นอย่างไม่หยุดนิ่งมาตลอดพันปีตั้งแต่อดีตลพบุรีคือชุมทางสำคัญบนเส้นทางการค้าผู้คนที่นี่คุ้นชินกับการต้อนรับแขกจากสารทิศจึงหล่อหลอมเป็นชุมชนที่เปิดกว้างอาหารการกินสะท้อนรสชาติแห่งการผสมผสานจากแกงไทยพื้นบ้านไปจนถึงอาหารที่มีกลิ่นอายเปอร์เซียจีนและฝรั่งเศสซึ่งครั้งหนึ่งเคยเดินทางเข้ามาพร้อมคณะทูตผู้คนลพบุรีดำรงชีวิตอยู่ใกล้ชิดกับผืนดินและสายน้ำทำนาในฤดูฝนเลี้ยงสัตว์ในฤดูแล้งใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างเครื่องมือเกษตรและสืบทอดหัตถกรรมอย่างทอผ้าเครื่องจักสานและงานช่างไม้ซึ่งไม่ใช่แค่เพื่อใช้แต่ยังเพื่อบอกเล่าเรื่องราวความงามและความศรัทธาอีกภาพหนึ่งที่ทำให้ลพบุรีแตกต่างคือการอยู่ร่วมระหว่างคนและลิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองที่ผูกโยงกับตำนานรามเกียรติ์ชาวบ้านจำนวนไม่น้อยมองลิงเหล่านี้ไม่ใช่เพียงสัตว์ป่าแต่คือเพื่อนร่วมชุมชนที่ต้องเรียนรู้จะอยู่ร่วมกันวิถีชีวิตผู้คนลพบุรีจึงไม่ใช่เพียงการดำรงอยู่แต่คือการผสมผสานของอดีตปัจจุบันและความหลากหลายที่กลายเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของเมืองนี้เมืองที่การเวลาเปลี่ยนไปแต่หัวใจของผู้คนยังคงเปิดกว้างพร้อมจะบอกเล่าเรื่องราวให้โลกได้รับฟังลพบุรีกับมรดกทางสถาปัตยกรรมสถาปัตยกรรมของลพบุรีไม่ใช่เพียงสิ่งก่อสร้างที่หยัดยืนท้าทายการเวลาหากคือสมุดบันทึกหินที่เล่าเรื่องราวของอารยธรรมหลายพันปีอย่างเงียบงันจากปรางหินทรงขอมที่สะท้อนอิทธิพลอาณาจักรกัมพูชาไปจนถึงเจดีย์แบบทวารวดีที่บอกเล่าร่องรอยการรับพุทธศาสนาในดินแดนนี้แต่ละศิลปะไม่เคยแทนที่กันหากแต่ซ้อนทับกันราวชั้นของประวัติศาสตร์เมื่อเข้าสู่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ลพบุรีได้กลายเป็นเวทีการทดลองทางสถาปัตยกรรมอันล้ำสมัยพระราชวังนารายณ์ราชนิเวศคือหลักฐานของการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยเปอร์เซียยุโรปที่ไม่เคยมีมาก่อนในแผ่นดินสยามประตูโค้งแบบบาร็อกและการวางผังเมืองแบบตะวันตกบอกเล่าโลกทัศน์ใหม่ที่สยามเปิดรับสู่ประชาคมโลกแต่มรดกทางสถาปัตยกรรมของลพบุรีไม่ได้อยู่เพียงในพระราชวังหรือปรางหินหากยังมีบ้านเรือนชาวบ้านเก่าแก่ที่สะท้อนภูมิปัญญาพื้นถิ่นเช่นเรือนไทยไม้สักริมน้ำลวดลายฉลุที่สืบทอดฝีมือช่างมาจนถึงปัจจุบันทุกอิฐทุกเสาทุกโค้งประตูในลพบุรีคือบรรทัดหนึ่งในบทกวีของเมืองที่ยังคงขับขานแม้การเวลาจะผ่านเลยมรดกทางสถาปัตยกรรมของลพบุรีจึงไม่ใช่เพียงสิ่งปลูกสร้างแต่คือตัวตนที่ทำให้เราย้อนมองว่าเมืองแห่งนี้เคยยืนอยู่ตรงกลางของเส้นทางอารยธรรมโลกมาอย่างนานมรดกทางโบราณคดีของลพบุรีลพบุรีเมืองที่ซ่อนความลับของอดีตไว้ในทุกอิฐทุกก้อนหินและทุกซากปรักหักพังจากร่องรอยก่อนประวัติศาสตร์ไปจนถึงปรางหินแบบขอมมรดกทางโบราณคดีที่นี่คือหน้าต่างสู่โลกที่สูญหายไปนักโบราณคดีพบหลักฐานชัดเจนว่าลพบุรีเคยเป็นศูนย์กลางการค้าและศาสนาโบราณสถานเช่นปรางสามยอดปราสาทหินพิมายสไตล์ลพบุรีและวัดเก่าที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมทวารวดีและขอมทุกโครงสร้าง
บอกเล่าการเปลี่ยนผ่านทางวัฒนธรรมและความเชื่อ แต่สิ่งที่ทำให้ลพบุรีแตกต่างคือ ความต่อเนื่องของชุมชนและธรรมชาติที่โอบล้อมมรดกเหล่านี้ นักโบราณคดีพบว่า เมืองไม่ได้ถูกทิ้งร้าง แต่คนยังอาศัยอยู่รอบๆปรางทำพิธีกรรม ประกอบอาชีพ และสืบทอดความรู้ช่างฝีมือจากรุ่นสู่รุ่น มรดกทางโบราณคดีของลพบุรี ไม่ใช่เพียงซากปรักหักพัง แต่คือบทเรียนแห่งเวลา เป็นสัญลักษณ์ของความต่อเนื่องของวัฒนธรรม และสะท้อนให้เห็นว่า อดีตกับปัจจุบันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างงดงาม ลพบุรีในยุครัตนโกสินทร์ตอนปลายปัจจุบัน หลังยุคสมเด็จพระนารายณ์และการฟื้นฟูลพบุรีในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึง 5 เมืองนี้ได้เข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ตอนปลายด้วยการปรับตัวที่น่าทึ่ง จากเมืองโบราณสู่เมืองสมัยใหม่ ถนนสายเก่า ตลาดพื้นบ้าน และวัดเก่าแก่ยังคงดำรงอยู่เคียงข้างอาคารสมัยใหม่ โรงเรียน และศูนย์ราชการ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ยังสะท้อนความพยายามรักษารากเหง้าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ วิถีชีวิตของชาวลพบุรียังคงผูกพันกับธรรมชาติและประเพณี พิธีกรรมประจำปี วัฒนธรรมอาหารและการอยู่ร่วมกับลิงที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองยังคงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน แม้โลกจะหมุนไปเร็วและเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้น ในปัจจุบันลพบุรีไม่เพียงแต่เป็นเมืองท่องเที่ยวและศูนย์กลางเศรษฐกิจของจังหวัด แต่ยังเป็นเมืองที่เชื่อมอดีตและปัจจุบันเข้าด้วยกัน ปรางหินและพระราชวังเก่ายังคงอยู่เคียงข้างตึกสูงและตลาดทันสมัย บ่งบอกถึงความต่อเนื่องและการปรับตัวของสังคมอย่างสมดุล ลพบุรีวันนี้เป็นเมืองที่เวลาไม่ได้ทำให้ลบเลือนอดีต แต่กลับสร้างความงดงามในการผสมผสานของอดีต ปัจจุบันและอนาคต เมืองที่หัวใจของผู้คนยังคงเต้นอย่างมีชีวิตและบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองต่อไป เทศกาลและประเพณีสำคัญของลพบุรี ลพบุรี เมืองที่ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมไม่เคยถูกลืม เรื่องราวของผู้คนและวิถีชีวิตสะท้อนผ่านเทศกาลและประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนหนึ่งในเทศกาลที่โดดเด่นที่สุดคือ งานลิงกรงเมืองหรือประเพณีที่ชาวบ้านร่วมเลี้ยงและเคารพลิงประจำเมืองตลอดทั้งงานจะมีพิธีกรรมการถวายอาหารและการแสดงความเคารพต่อสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นี้นอกจากนั้นเทศกาลสงกรานต์ของลพบุรีก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวผู้คนร่วมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานแต่ละชุมชนยังคงสืบทอดประเพณีการละเล่นพื้นบ้านและพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุอีกหนึ่งเทศกาลสำคัญคือประเพณีบุญบั้งไฟซึ่งสะท้อนความเชื่อเกี่ยวกับการขอฝนและความอุดมสมบูรณ์ของพืชผลชาวบ้านเตรียมบั้งไฟด้วยมือและร่วมจุดไฟบนท้องทุ่งส่งเสียงกลองและโห่ร้องเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีเทศกาลและประเพณีของลพบุรีไม่เพียงแต่เป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานแต่ยังเป็นสายใยที่เชื่อมคนรุ่นใหม่กับอดีตเป็นบทเรียนแห่งวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของเมืองที่ยังคงมีชีวิตและสืบต่อไป บทบาทด้านการท่องเที่ยวของลพบุรี ลพบุรี เมืองเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ โบราณสถาน และวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ วันนี้บทบาทของลพบุรีในด้านการท่องเที่ยวไม่ได้จำกัดเพียงแค่การเยี่ยมชมปรางและพระราชวังเก่า แต่ยังรวมถึงการเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม ประเพณี และกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้ผู้มาเยือน
นักท่องเที่ยวสามารถสัมผัสกับปรางสามยอดและพระนารายณ์ราชนิเวศน์ซึ่งสะท้อนทั้งอิทธิพลขอมและยุคสมเด็จพระนารายณ์การเดินชมซากปรักหักพังพร้อมไกด์นำเที่ยวทำให้ผู้คนเข้าใจถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของชาวลพบุรีในอดีตนอกจากโบราณสถานแล้วเทศกาลและประเพณีท้องถิ่นยังดึงดูดนักท่องเที่ยวเช่นงานลิงเมืองงานบุญบั้งไฟและเทศกาลสงกรานต์ลพบุรีทุกกิจกรรมเต็มไปด้วยสีสันเสียงดนตรีและรอยยิ้มของชาวบ้านสร้างประสบการณ์ที่เหนือกว่าการชมสถานที่เพียงอย่างเดียวการท่องเที่ยวของลพบุรีจึงเป็นมากกว่าการเดินทางทางกายแต่เป็นการเดินทางทางใจให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสวัฒนธรรมประเพณีและมรดกทางประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งเป็นบทบาทที่ทำให้ลพบุรีไม่เคยเลือนหายจากสายตาและหัวใจของผู้คนบทสรุปเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่ยังหายใจลพบุรีเมืองที่ผ่านการเวลาหลายพันปีไม่ว่าจะเป็นยุคทวารวดีขอมรัตนโกสินทร์หรือสงครามโลกทุกยุคสมัยได้ฝากร่องรอยไว้บนผืนแผ่นดินนี้วันนี้ลพบุรียังคงหายใจผ่านชีวิตของผู้คนวัดวาอารามโบราณที่ยังใช้งานอยู่ตลาดที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเทศกาลที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนทั้งหมดนี้คือหลักฐานว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่บนหินหรือหนังสือแต่ยังอยู่ในหัวใจของเมืองและชาวลพบุรีไม่ว่าคุณจะเดินชมปลังหินโบราณหรือร่วมสนุกกับเทศกาลลิงเมืองคุณจะสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบันความงดงามของลพบุรีอยู่ที่การผสมผสานของสิ่งเก่าและสิ่งใหม่ความสงบและความคึกคักลพบุรีเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่ยังหายใจสถานที่ที่ทุกก้าวเดินทุกเสียงหัวเราะและทุกพิธีกรรมต่างเล่าเรื่องราวของอดีตและยังคงสร้างชีวิตให้กับปัจจุบันเมืองนี้สอนเราให้เห็นคุณค่าของเวลาความต่อเนื่องและจิตวิญญาณของผู้คนประวัติศาสตร์ไม่ได้จบลงมันยังมีชีวิตในทุกวันของเมืองนี้